สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai with Grace นะคะวันนี้ Grace จะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยสุโขทัยเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในด้านการท่องเที่ยวแบบโบราณสำหรับคนที่ชอบไปดูโบราณสถานเก่าๆโบราณสถานคือคำรวมของโบราณ which means ancient สถานคือสถานที่ means place so โบราณสถานคือ ancient places สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของสุโขทัยคืออุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ the historical site ของที่นี่ซึ่งเป็นเหมือนกับเมืองเก่าเมืองโบราณ ancient city ของจังหวัดสุโขทัยที่นี่จัดว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหนึ่งในยูเนสโกนะคะคนที่มาเที่ยวสุโขทัยก็สามารถเดินมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาตินี้ได้หรือว่านั่งจักรยานก็ได้หรือว่านั่งรถกอล์ฟก็ได้หรือว่าเหมือนกับเกรซวันนี้เกรซขับรถคล้ายๆกับรถกอล์ฟนั่นแหละเห็นข้างหลังเกรซไหมคะมีอะไรคะนั่นเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยนั่นคือพระพุทธรูปพระพุทธรูปก็คือ the Buddha statue ซึ่งใหญ่มากเลยเห็นไหมคะตอนนี้เกรซอยู่ที่วัดมหาธาตุวันนี้เป็นวัดที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นวัดที่อยู่ติดกับพระราชวังพระราชวังคือ palace เป็นพระราชวังที่ราชาองค์แรกของสุโขทัยสร้างขึ้นมาราชาคือ king and the classifier for the king is องค์ไม่ใช่คนนะคะ so ไม่ใช่ราชาคนแรก the first king แต่ว่าเป็นราชาองค์แรกโอเคข้างหลังนี้นะคะเห็นไหมคือรูปปั้นคือ statue รูปปั้นของพ่อขุนรามคำแหงซึ่งพ่อขุนรามคำแหงเขาเป็นคนที่นำศาสนาพุทธเข้ามาที่จังหวัดสุโขทัยศาสนาพุทธคือ the Buddhist religion ศาสนาคือ religion พุทธคือ Buddhist person คือคนพุทธที่สุโขทัยมีเมืองที่สวยงามแบบนี้แล้วก็มีวัดเยอะแยะขนาดนี้เพราะว่าพ่อขุนรามคำแหงค่ะแล้วก็ในเวลาต่อมาพ่อขุนรามคำแหงก็กลายเป็นกษัตริย์คือ the king ของเมืองสุโขทัยด้วยวัดศรีสวายนะคะตอนนี้เกรซอยู่ที่วัดศรีสวายเห็นข้างหลังไหมคะตรงนั้นค่ะเรียกว่าปรางก็คล้ายๆกับเจดีย์แต่ว่าเจดีย์จะแหลมๆขึ้นไปแบบนี้สวยไหมคะส่วนประกอบสำคัญของวัดศรีสวายก็คือปราง3 องค์ถ้ามองดีๆจะเห็นว่าคล้ายๆกับอังคอร์วัดใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะนี่แหละค่ะคือศิลปะที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะขอมคือศิลปะของประเทศกัมพูชา The Khmer Arts สุโขทัยไม่ใช่มีแค่อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์นะคะยังมีน้ำตกมีถ้ำแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่แนะนำเลยให้ไปก็คือถนนคนเดินเมื่อคืนเกรซไปถนนคนเดินมามีคนเยอะมากมีร้านขายของเยอะมากมีเสื้อผ้ามีของใช้ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญมากคืออาหารไทย
ซึ่งขายอยู่ตามถนนสนุกมากเลยค่ะ ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเกรซจะพาไปเที่ยวที่ถัดไปในวิดีโอหน้านะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย อย่าลืมมาเที่ยวสุโขทัยนะคะ